Sometimes, if a devotee is not careful for offending other devotees, then even an advanced devotee can fall into difficulty. บางครั้งเนี่ยเมื่อสาวกเนี่ยไม่ระมัดระวังเนี่ยในการที่จะดูแลอย่างดีเนี่ยแม้แต่สาวกที่สูงส่งและเจริญก้าวหน้าสามารถตกต่ำลงมาได้ There are other dangers. Are there unwanted creepers? อันตรายก็คือว่ามีต้นอื่นเข้ามาแทรกแซง The devotee keeps away other desires from the heart because those desires can grow up and take away strength from the spiritual tree. เพราะว่าอาจจะมีความอยากเกิดขึ้นคือมีความอยากหลายๆอย่างเนี่ยพร้อมๆกันในหัวใจเนี่ยซึ่งอาจจะดึงดูดพลังเนี่ยจากต้นของความพักดีไป Of course, this is just a basic, very brief explanation. ตามจริงแล้วนี่เนี่ยเป็นการอธิบายเนี่ยที่เป็นพื้นฐานธรรมดาโดยสรุปย่อ So in this material world, we're very fortunate to be human beings. ๆดังนั้นเนี่ยในโลกวัตถุเนี่ยที่เราอาศัยอยู่นี้เนี่ยเราไม่โชคชะตาดีมากที่เกิดเป็นมนุษย์ This human body is a good birth because it gives us more intelligence to understand the purpose of life. ร่างมนุษย์เนี่ยเป็นร่างที่ดีให้โอกาสกับเราเนี่ยที่จะเข้าใจถึงเป้าหมายแท้จริงของชีวิต Lord Chaitanya, he was so dear that when he was in the forest, all the animals would come and lick him. พระองค์ศรีชัยญาเนี่ยท่านเป็นที่รักมากเนี่ยเมื่อท่านอยู่ในป่าเนี่ยสัตว์หลายๆชนิดต่างๆจะมาเลียท่าน When he would chant Hare Krishna, even the tigers and the deer would chant together without fear. เมื่อท่านเนี่ยร้องฮาเรกฤษณะเนี่ยแม้แต่เสือแล้วก็กวางเนี่ยก็จะร้องด้วย So he's considered to be the most merciful form of Krishna because he accepts anyone no matter what they did in their past life. ท่านเนี่ยได้ถูกยอมรับเป็นปางของพระกฤษณะที่มีเมตตากรุณาที่สูงสุดเพราะท่านเนี่ยรับทุกคนเนี่ยแม้แต่ประวัติที่ผ่านมานี่ทำความผิดพลาดมาขนาดไหนก็ช่าง So therefore we request everyone to take this seed of Krishna consciousness and plant in your heart and to water it by daily chanting and hearing the Hare Krishna mantra. ดังนั้นเนี่ยเราถึงแนะนำให้ทุกคนเนี่ยรับเอาเมล็ดพืชอันนี้ของความรักและภักดีต่อพระกฤษณะเนี่ยโดยการสวดและก็ฟังหะกฤษณะมหามนต์เนี่ยและให้มันเจริญงอกงาม Are there any questions? มีคำถามอะไรฮะ Nishi? อิสากร Would you mind step by step of becoming devotee? คำถามคือว่าจะกรุณาอธิบายได้ไหมว่าทีละขั้นตอนเนี่ยการไปสู่จะเป็นสาวกนี้เป็นได้อย่างไร I was looking for that verse. ตามจริงแล้วท่านกำลังมองหาหัวข้อนั้นอยู่เหมือนกัน But I remember แต่ท่านจำได้ I couldn't find it. ไม่สามารถไปที่หาได้ The first point, of course, is to have จุดแรกคือว่าจะต้องมี those shraddha to come and then satsanga to come and to associate with the devotees. มีศรัทธาแล้วก็มาร่วมกับพวกสาวก If one has faith, เมื่อมีศรัทธา to come and hear from the devotees and listen to what they're saying. This is the first step. ที่จะมาร่วมกับสาวกและฟังจากพวกสาวกนี้อันนี้เป็นขั้นตอนแรก Then by associating with the devotees, then one sees that this is a very nice way of life. เมื่อเริ่มมาสมาคมกับสาวกแล้วก็เห็นว่าอันนี้เป็นวิธีการที่ดำเนินชีวิตที่ดี
And then one starts to chant and to practice oneself some of the aspects of devotional service. แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มที่จะสวดแล้วก็ปฏิบัติขั้นตอนของการรับใช้โดยภักดี Then one accepts the spiritual master. แล้วหลังจากนั้นนี่ก็ยอมรับศาสนาจารย์ที่แท้จริง And renders service under his guidance. แล้วก็เริ่มรับใช้โดยการดูแลของท่าน And gets rid of unwanted things from the heart. แล้วก็ละสิ่งที่ไม่ต้องการออกไปจากหัวใจ The sufferings and other kinds of illusions that are in the heart. ความทุกข์ลำบากแล้วก็ความหลงผิดต่างๆออกไปจากหัวใจ Then from there one becomes very fixed or nishtha, fixed in the spiritual, in the devotional life, in the spiritual, in the Krishna consciousness. หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะจดจ่อและแน่วแน่เนี่ยอยู่ในชีวิตของการรับใช้ในภักดีคือกฤษณาจิตสำนึกอย่างแท้จริงมั่นคง Then from that stage one gets a taste for the devotional service. และหลังจากนั้นเนี่ยเขาเริ่มที่จะได้รับรสชาติลิ้มรสรสชาติของการรับใช้โดยภักดี Which is described to be more sweet than honey. ซึ่งมีอธิบายว่าหวานมากกว่าแม้แต่น้ำผึ้ง Is completely satisfying to the self. จริงๆแล้วเนี่ยทำให้ตัวเราเนี่ยมีความพอใจเกิดขึ้น So being attached to that taste, then one grows and becomes to the stage known as attached. เมื่อเราเริ่มติดยึดรสชาติอันนี้เนี่ยก็จะมาอยู่ในขั้นตอนที่เรียกว่าเราเริ่มติดยึดแล้ว Of course, we like if family once there's a story Prabhupada used how a person becomes very attached to chanting Hare Krishna and serving Krishna. เราต้องการคือเจ้าพระป้าแกอธิบายครั้งหนึ่งว่าเราเนี่ยสามารถที่จะมีความติดยึดแล้วก็พอใจในการสวดหริกฤษณมหามนต์ That there was once a boy who had joined the temple in Montreal, Canada, and he was chanting there for some time. เมื่อมีเด็กคนหนึ่งเนี่ยเขาเริ่มมาอยู่ในวัดที่มอนทรีออลในแคนาดาเนี่ยเริ่มที่จะสวดแล้วก็อยู่ที่นั่น But his mother and father came and they wanted him that he could come back to home. แต่พ่อกับแม่เขาเนี่ยมาที่วัดและต้องการที่จะให้ลูกนี่กลับไปอยู่ที่บ้านเขา And to leave the temple. เพื่อที่จะออกไปจากวัด So they were talking with him by the door, then suddenly they grabbed him and said, "Come on." พวกเขาเนี่ยคุยกับเด็กคนนี้เนี่ยอยู่ที่ประตูแล้วก็เลยจับเด็ก Of course, we don't mind. We like it if whole family is practicing devotional service. That is very good. แน่นอนอ่ะเราชอบถ้าสมมติเกิดทั้งครอบครัวเนี่ยสามารถรับใช้โดยภักดีได้ Then the home is very good for spiritual life if everyone is devotee there. นั่นเนี่ยทำให้บ้านทั้งบ้านเนี่ยมีการรับใช้โดยภักดีแล้วก็มีความสุข But these parents were not devotees. They wanted their son to be in material life and not to be in devotional service. แต่เป็นเพราะว่าพ่อแม่ผู้ปกครองเหล่านั้นน่ะเขาไม่ใช่เป็นสาวกเขาต้องการให้ลูกเขาเนี่ยเป็นดำเนินชีวิตอยู่ในพื้นฐานวัตถุต่อไปแต่เลิกการรับใช้โดยภักดี So one was pulling on the arm, and mother was pulling on the arm, and the father was pulling on the leg. And he was holding with one hand on the door. ดังนั้นเนี่ยแม่เนี่ยดึงแขนข้างหนึ่งแล้วพ่อก็ดึงขาแล้วเขาก็ใช้แขนอีกข้างหนึ่งเนี่ยจับประตูวัด So finally they're pulling on two legs, and he's hanging in the air, holding on the door, and they're saying, "You come." He said, "No, I won't go." หลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็เริ่มดึงขาสองขาเขาก็ใช้มือสองมือเนี่ยจับประตูเนี่ยบอกผมไม่ไป You come. No, I want to serve Krishna. I don't want to go. พวกเขาก็บอกว่ามากับเราไม่ผมไม่อยากจะไปผมอยากจะรับใช้พระกฤษณะ And they're pulling. แล้วพวกเขาก็ดึง So Prabhupada said that this shows that he had a great attachment to Krishna. พระพุทธกล่าวว่านี่แสดงว่า
เขามีความติดยึดอย่างแรงกล้าต่อพระกฤษณะแล้ว There was one devotee called Haridas Thakur. เคยมีสาวกพระองค์หนึ่งเนี่ยชื่อว่า Haridas Thakur And he was told by one Muslim king that you should stop chanting the name of Krishna, you should chant the name of Allah. เขาเนี่ยถูกกล่าวโดยชาวมุสลิมว่าคนควรจะเลิกสวดพระนามของพระกฤษณะแต่ควรจะสวดพระนามอัลลอฮ์ So he said that I cannot stop chanting the name of Krishna. แต่ Haridas Thakur กล่าวว่าเขาไม่สามารถจะเลิกการสวดพระนามของพระกฤษณะ So they said that if you don't stop chanting the name of Krishna, you'll be punished. แต่พวกเขานี่กล่าวว่าถ้าเกิดคุณไม่เลิกสวดพระนามของพระกฤษณะเนี่ยคุณจะถูกลงโทษ He said that you can cut my body into little pieces. เขากล่าวว่าคุณอาจจะตัดร่างกายของผมเนี่ยเป็นชิ้นส่วนเล็ก But so long there's one piece left, ๆแต่ถ้าเกิดยังมีส่วนหนึ่งเนี่ยเหลืออยู่ that piece will go on chanting Hare ส่วน Krishna. นั้นก็จะสวดหะกฤษณะ So then he was whipped in 22 marketplaces. People, they tried to kill him by whipping. แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาถูกเฆี่ยนในตลาดเนี่ย21 แห่งเนี่ยพยายามที่จะฆ่าเขา But he was protected by Krishna. แต่เขาถูกคุ้มครองโดยพระกฤษณะ And although they whipped him, there was no mark on his body. ถึงแม้พวกเขาเนี่ยเฆี่ยนตีเขาเนี่ยแต่ก็ไม่มีรอยเลยอยู่บนร่างกายของเขา So then the people who were assigned to whip him, they were very sad after the 22 marketplaces were finished and they were just lamenting. เมื่อคนที่ลงโทษเฆี่ยนเนี่ยเฆี่ยนเขาเนี่ยในตลาด22 แห่งเนี่ยที่ตลาดสุดท้ายแล้วเนี่ยก็เริ่มรู้สึกความเสียใจมากว่าทำไมเขาได้กระทำสิ่งนี้ลงไป The Lord Haridas Thakur said that why you are sad? Haridas Thakur กล่าวว่าทำไมพวกคุณเสียใจอ่ะ So we are sad because you are not dead. พวกเราเสียใจเพราะคุณยังไม่ตาย Why? ทำไม Because the king will kill us because you are not died even though we have whipped you. เป็นเพราะว่าอย่างนี้แล้วเนี่ยพระราชาเนี่ยจะฆ่าเราเนี่ยเพราะขนาดเราลงโทษขนาดนี้คุณยังไม่ตาย He says, so if I die, that will make you happy? ว่าถ้าเกิดผมตายทำให้คุณมีความสุขไหม Yes, we'll be very happy if you die. ใช่พวกเราจะมีความดีใจมากถ้าคุณตายไป So then he said, all right. Then he laid down and went into samadhi, and then he appeared as if dead. แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าโอเคไม่เป็นไรเขาก็เริ่มอยู่ในสมาธิและทำตัวเหมือนกับตายแล้ว They couldn't see any breath, เขาไม่สา hear มารถ any heartbeat. เขาไม่สามารถได้เห็นแม้แต่การหายใจแล้วก็แม้แต่การเต้นของหัวใจด้วย He's dead. เขาตายแล้ว Tell the king. บอกพระราชาได้แล้ว Now we'll get a big reward. ตอนนี้เราจะได้รับรางวัลที่ยิ่งใหญ่ We've been saved. He's dead. เรานี่ได้รับความช่วยเหลือแล้วเขาตายไปแล้ว They ran and told that Nawab, the Badshah, that he's dead. We did our job. เขาหลังจากนั้นนี่ก็ไปรายงานให้กับเจ้าหน้าที่สูงกว่าตอนนี้นี่เราทำงานของเราแล้วเขาตายแล้ว So then the king came down to see, and they tested. They said, yes, he's dead. แล้วพระราชาก็ลงมาเนี่ยมาดูแล้วทดสอบอ๋อตายไปแล้วโอเค So then the king said, so let us then burn him. แล้วนายหลวงก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยเผาเข้าไปกันแล้วกัน But his priest came and said, no, he should not be burnt. He should not be buried. His soul should not allow to rest in peace. แต่ทางฝ่ายปริสนี่เขาเรียกอะไรพระ Mullah. นักบวชของนายหลวงบอกว่าร่างนี้เนี่ยไม่เผาและไม่ฝังวิญญาณเขาจะต้องไม่มีความสงบ He should just be thrown in the river so that crows and dogs will eat his flesh and his soul will wander completely in horrible just lack of peace. เขาควรจะถูกทิ้งไปในแม่น้ำแล้วพวกอีกาและก็พวกสุนัขเนี่ยกินร่างเขาไปแล้ววิญญาณของเขาเนี่ยจะไม่มีความสุขแล้วก็ต้องไม่มีความสุขแล้วเวียนว่ายไปเนี่ย Because
not followed the right path. เป็นเพราะว่าเขาไม่ได้เดินไปในทางถูก So then the king said, all right, throw him in the river. โอเคนายหลวงก็บอกว่าโยนเข้าไปในแม่น้ So there are two people, they tried to lift him up. ำแล้ว2 คนเนี่ยพยายามดึงเขา But because Haridas Thakur was meditating on Krishna in the heart, he had become very heavy, heavy as the universe. แต่เป็นเพราะว่าฮริดาสทาคุรตอนนั้นเนี่ยกำลังทำสมาธิต่อพระกฤษณะในหัวใจเนี่ยเขาเริ่มเนี่ยหนักยิ่งกว่าจักรวาลอีก The two, they couldn't move him even an inch. พวกเขาไม่สามารถดึงเข้ามาแต่นิ้วเดียว The king was bewildered. Bring more in. Move him. Get him in the river. Move him. นายหลวงเนี่ยเริ่มที่จะมีความพักแวกขึ้นมาเอาคนมาเพิ่มขึ้นดึงเขาเข้าไปโยนเข้าไปในแม่น้ำ Pulling. ดึง Didn't move. ไม่เคลื่อนเลย To bring elephant. เอาช้างมา They tied elephant with rope to his leg, and they're straining, screaming, poking. They couldn't move him. แล้วเอาช้างมาเนี่ยผูกเชือกไว้ที่ขาเขาเนี่ยดึงไม่สามารถที่จะเลื่อนไปได้มาทีหนึ่ง What to do? โอ้ท่านนี้ทำอะไรดี Then all of a sudden, Haridas Thakur became very light, just like a ball of cotton. แล้วหลังจากนั้นเนี่ยโดยทันทีเนี่ยฮริดาสทาคุรเนี่ยเริ่มทำตัวนี่เบากว่าแม้แต่สำลี One man could lift him up, just like a cotton ball. และคนเดียวสามารถที่จะยกเขาได้เหมือนกับยกสำลี They took him, threw him in the river. เขาจับแล้วโยนไปแม่น้ He was floating on the top of the river. ำก็เริ่มลอยอยู่ในแม่น้ Wind was blowing him to the other side. ำแล้วเริ่มที่จะลอยไปอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ Then, he hit the other side, he came conscious. ำแล้วเริ่มไปกระทบอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็จิตสำนึกเกิดขึ้นมา He jumped out of the water. เต้นกระโดดออกมาจากน้ำ Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. He started dancing and going away. แล้วเขาก็เริ่มเต้นแล้วก็เดินต่อไป The king and the priest said, look, they couldn't believe it. เมื่อนายหลวงแล้วก็ตัวแทนศาสนาของเขานี่เห็นก็ไม่เชื่อเลยว่าอะไรเกิดขึ้น That king immediately said, call, give me a boat immediately. นายหลวงก็บอกว่าเริ่มเอาเรือมาเดี๋ยวนี้ He had them take him across to the other side of the river. เริ่มให้พวกเขานี่พาข้ามแม่น้ำไป He ran after Haridas Thakur. รีบวิ่งตามฮริดาสทาคุร And he fell down and grabbed his feet. แล้วก็เริ่มกราบไปที่พระบาทแล้วก็จับพระบาท You please forgive me for my offenses. โอ้ขอให้ท่านเนี่ยจนให้อภัยต่ออาบัติของข้าพเจ้า I didn't recognize you. You are a great peer. You are a great master. ตามจริงแล้วเนี่ยผมไม่สามารถที่จะเข้าใจท่านได้ว่าท่านเนี่ยเป็นสาวกที่ยิ่งใหญ่เป็นคนปฏิบัติธรรมที่แท้จริง He said, I can only forgive you if you promise that no one will obstruct the people from chanting Hare Krishna in your kingdom. ผมจะให้อภัยคุณถ้าสมมติเกิดคุณเนี่ยต่อไปเนี่ยจะไม่เป็นกีดขวางสำหรับใครก็ช่างที่สวดฮาเรกฤษณามหามนต์ Just then that priest, he came also running and he felt, please forgive me. I made a big mistake. แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนักบวชของเขาก็วิ่งมาแล้วก็กราบบอกว่าโอ้ขอโทษผมไม่เข้าใจ So this way they promised that they won't obstruct anymore and Haridas Thakur forgave them.